ครับถ้าได้ขนาดนี้ไว้ไม่ถูกเลยนะล้านนะในการที่จะรัฐบาลต้องเรียกว่ากระเป๋าฉีกเลยนะเพื่อที่จะไปช่วยชาวนาผมเมื่อพูดแล้วผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้เงินบาทของเราหมดเนี่ยนะอันนี้ไม่ใช่ว่าโมเองนะ